อาณาจักรสัตว์เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดมีความมหัศจรรย์มากมายบางพวกก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันบางพวกก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปการตั้งชื่อสัตว์ต่างๆซึ่งมีจำนวนมากมายบนโลกใบนี้ทำให้เราจำแนกได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนคือสัตว์อะไรแต่อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงชื่อของสัตว์บางชนิดก็อาจจะสร้างความสับสนความเข้าใจผิดให้กับเราได้และนี่คือบางส่วนของสัตว์7ชนิดที่มีชื่อเรียกที่ทำให้เราเข้าใจผิดครับอาชีพรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงานไม่กี่ปีมีเงินเก็บเป็นล้านเรียนทำงาน F&B Service เรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพหลักสูตรนานาชาติการบริการอาหารและเครื่องดื่มมาเป็นครอบครัวมารุโชติและสำเร็จไปด้วยกัน 1. แพนด้าที่ไม่ใช่แพนด้าเมื่อเอ่ยถึงแพนด้าทุกคนก็จะนึกถึงแพนด้าที่ตามตัวมีสีขาวดำซึ่งเป็นญาติกับหมีแต่สำหรับแพนด้าแดงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีหน้าตาคล้ายกับแร็คคูนและกระรอกรวมกันมีลายที่ใบหน้าเหมือนกับสวมหน้ากากขาสั้นคล้ายหมีหางยาวเป็นพวงคล้ายกระรอกมีขนหนาสีน้ำตาลแดงที่ช่วยทำให้พวกมันนั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับอากาศหนาวเย็นบนเทือกเขาสูงซึ่งเป็นถิ่นที่อาศัยของพวกมันได้เป็นอย่างดีแพนด้าแดงเป็นสัตว์ที่ใช้เวลาในแต่ละวันหมดไปกับการกินและนอนพวกมันสามารถนอนหลับได้ถึง 10-17 ชั่วโมงก่อนจะใช้เวลาอีก 10-13 ชั่วโมงในช่วงเวลาพลบค่ำออกหากินการที่พวกมันมีลักษณะทั่วไปและมีชื่อที่ขึ้นต้นด้วยแพนด้านี้อาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าพวกมันคือหมีแพนด้าชนิดหนึ่งทั้งที่จริงๆแล้วแพนด้าแดงไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับหมีแพนด้าหรือเป็นญาติห่างๆกับหมีเลยแพนด้าแดงนั้นจัดอยู่ในวงเฉพาะของตัวเองที่เรียกว่า Irrawaddy ซึ่งพวกมันถือว่าเป็นสายพันธุ์เดียวที่ยังเหลือสืบทอดวงนี้อยู่ปัจจุบันแพนด้าแดงมีจำนวนลดลงอย่างมากพวกมันจึงถูกจัดอยู่ใน Red List หรือบัญชีแดงของ IUCN ว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติและมีวันแพนด้าแดงสากล International Red Panda Day ในวันเสาร์ที่ 3 ของเดือนกันยายนของทุกปีทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความตระหนักถึงแพนด้าแดงและการอนุรักษ์ 2. ปลาที่ไม่ใช่ปลาดาวหรือดาวทะเลเป็นสัตว์ทะเลไม่มีกระดูกสันหลังที่มีรูปร่างคล้ายกับดาวลักษณะทั่วไปมีลำตัวแยกเป็น5แฉกคล้ายรูปดาวเรียกว่าแขนส่วนกลางมีลักษณะเป็นจานกลมส่วนหลังมีตุ่มหินปูนขนาดเล็กกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปมีปากอยู่ด้านล่างบริเวณจุดกึ่งกลางของลำตัวใต้แขนแต่ละข้างมีหนวดสั้นๆเรียงตามส่วนยาวของแขนเป็นคู่ๆมีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อที่เหนียวและแข็งแรงไว้ใช้สำหรับยึดเกาะกับเคลื่อนที่มีสีต่างๆกันทั้งขาวชมพูแดงดำม่วงหรือน้ำเงินปลาดาวหรือดาวทะเลเป็นหนึ่งในสัตว์ที่สามารถงอกอวัยวะขึ้นมาใหม่ทดแทนได้ซึ่งเมื่อมันโดนตามล่ามันก็จะสามารถสลัดแขนข้างหนึ่งให้หลุดเพื่อทำให้ผู้ล่าไขว้เขวส่วนแขนที่สลัดออกนั้นหากมีขนาดใหญ่พอมันอาจจะมีการงอกแขนเพิ่มจนกลายเป็นดาวทะเลตัวใหม่ก็ได้ปลาดาวหรือดาวทะเลพวกมันนั้นไม่ใช่สัตว์จำพวกปลาเพราะว่าพวกมันไม่มีเหงือกเกล็ดหรือครีบเลยแต่ว่าพวกมันมีท่อเล็กๆนับร้อยใต้ท้องที่เป็นเสมือนขาของพวกมันจึงถูกจัดอยู่ในสัตว์ประเภทอีคิโนเดิร์มหรือสัตว์ที่มีผิวหนังเป็นหนามซึ่งอยู่ในประเภทเดียวกับเม่นทะเลและปลิงทะเล 3. ปลาไหลที่ไม่ใช่ปลาไหลไฟฟ้าเป็นปลาที่มีลักษณะพิเศษสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกจากตัวได้เพื่อเป็นการป้องกันตัวและหาอาหารถึงแม้ว่าชื่อของมันจะเป็นปลาไหลแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปลาไหลมันเป็นปลาในตระกูลปลาใบมีดซึ่งเป็นปลาที่มีลักษณะคล้ายกับปลากรายปลาไหลไฟฟ้าเป็นปลาที่ไม่มีฟันและต้องขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำเพื่อรับออกซิเจนสามารถอยู่บนบกได้เป็นชั่วโมงเท่าที่ตัวของมันยังเปียกน้ำอยู่ปลาไหลไฟฟ้าไม่ได้มีก้อนแบตเตอรี่ผลิตไฟฟ้าพิเศษอะไรในตัวและก็ไม่ใช่ปลาชนิดเดียวที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ยังมีปลาอีกหลายชนิดที่ตัวนั้นสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้และในตัวมนุษย์เราเองก็มีกระแสไฟฟ้าอย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าระบบร่างกายของมนุษย์เรานั้นมีกระแสไฟฟ้าแล่นอยู่เพียงแต่กระแสไฟฟ้าในตัวปลาไหลไฟฟ้านั้นโดยพื้นฐานเกิดจากการทำงานการไหลเวียนของสารเคมีในเซลล์ประสาทและเซลล์กล้ามเนื้อต่างๆที่มีอยู่ 6,000 เซลล์ซึ่งในแต่ละเซลล์นั้นสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ 0.15 โวลต์ทำให้มันเป็นปลาที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้มากถึง800กว่าโวลต์มากน้อยขึ้นอยู่กับขนาดตัว
ในประเทศเรามีกฎหมายกำหนดห้ามมีปลาไหลไฟฟ้าไว้ในครอบครองเนื่องจากอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายมนุษย์หรือต่อสัตว์น้ำอื่นสิ่งแวดล้อมของสัตว์น้ำทรัพย์สินของบุคคลหรือสาธารณสมบัติ 4. หอยที่ไม่ใช่หอยหอยเม่นหรือเม่นทะเลเป็นสัตว์ทรงกลมมีเปลือกนอกมีลักษณะออกสีดำแข็งและมีหนาม2ขนาดทั้งมีพิษและไม่มีพิษหนามขนาดยาวใช้ในการผลักดันพื้นแข็งขุดคุ้ยสิ่งต่างๆหรือช่วยในการฝังตัวหนามเล็กสั้นใช้ยึดเกาะเวลาปีนป่ายเม่นทะเลที่มีพิษจะมีหนามที่กลวงและมีพิษอยู่ภายในหนามนี้จะแทงทะลุผิวหนังได้ง่ายเมื่อหักจะปล่อยสารพิษออกมาจริงๆแล้วหอยเม่นหรือเม่นทะเลไม่ใช่หอยไม่ได้อยู่ในกลุ่มหอยและไม่ได้เป็นญาติกับหอยเลยพวกมันนั้นเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอยู่ในกลุ่มเดียวกับดาวทะเลปลิงทะเลดาวเปราะดาวขนนกเม่นทะเลเป็นหนึ่งในเมนูยอดนิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นซึ่งหลายคนอาจจะติดใจในรสชาติของอูมิหรือไข่ของหอยเม่นหรือเม่นทะเลซึ่งรู้หรือไม่ครับว่าอูมิไม่ใช่เป็นไข่แต่ว่าเป็นอันทะของหอยเม่นตัวผู้หรือรังไข่ของหอยเม่นตัวเมีย 5. สิงโตที่ไม่ใช่สิงโตซีไลออนหรือสิงโตทะเลเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่มีชื่อเหมือนสิงโตที่เป็นสัตว์บกซึ่งในความเป็นจริงแล้วสิงโตทะเลไม่มีอะไรที่เหมือนสิงโตเจ้าป่าแต่มันเป็นหนึ่งในสัตว์ตีนครีบเลี้ยงลูกด้วยนมทางทะเลที่ใครต่อใครมักจำสับสนกับแมวน้ำแต่ทั้งนี้สิงโตทะเลจะมีลักษณะของใบหูที่เล็กมีครีบเป็นอวัยวะแทนส่วนขาที่ทำให้สิงโตทะเลสามารถเคลื่อนย้ายไปมาบนบกได้อย่างรวดเร็วและมีครีบด้านหน้าที่ยาวใหญ่กว่าแมวน้ำและไม่มีกรงเล็บส่วนครีบหางจะแยกเป็น2ครีบอย่างเห็นได้ชัดนิสัยของสิงโตทะเลจะมีความน่ารักและเป็นมิตรอยากรู้อยากเห็นซึ่งก็ทำให้เราสามารถพบเห็นความแสนรู้ของพวกมันได้ตามสวนสัตว์ต่างๆที่มักจะนำสิงโตทะเลมาแสดงโชว์ต่างๆ 6. วาฬที่ไม่ใช่วาฬภาพจำของวาฬออก้าในภาพยนตร์เรื่องฟรีวิลลี่ทำให้หลายต่อหลายคนชื่นชอบในความน่ารักและแสนรู้ของมันแต่ในความเป็นจริงแล้ววาฬออก้าคือนักล่าอันดับหนึ่งมีความดุร้ายมากกว่าฉลามพวกมันเป็นนักล่าได้ทุกสิ่งตั้งแต่ปลาแมวน้ำสิงโตทะเลเพนกวินฉลามหรือแม้แต่วาฬชนิดอื่นสมชื่อเป็นวาฬเพชฌฆาตมันเป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สามารถพบเห็นได้ในมหาสมุทรทั่วโลกโดยระบบนิเวศในท้องมหาสมุทรในแต่ละประเทศจะเป็นตัวกำหนดให้พวกมันมีความแตกต่างกันทางพฤติกรรมอาหารและเสียงร้องวาฬออก้าหรือวาฬเพชฌฆาตจริงๆแล้วไม่ใช่วาฬแต่เป็นโลมาที่ถือได้ว่าเป็นโลมาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและสมองของมันยังสามารถแสดงออกถึงอารมณ์คล้ายกับมนุษย์ได้อีกด้วย 7. แบดเจอร์ที่ไม่ใช่แบดเจอร์กินเนสบุ๊กได้เคยบันทึกเอาไว้ว่าฮันนี่แบดเจอร์เป็นสัตว์ที่ไร้ความกลัวมากที่สุดในโลกซึ่งหลายต่อหลายครั้งที่ชมสารคดีเรามักจะพบภาพความห้าวไม่กลัวใครกินงูพิษสู้กับเจ้าป่าอย่างสิงโตเสือและก็ยังเป็นนักขโมยน้ำผึ้งมือหนึ่งซึ่งก็คงเป็นเพราะว่าธรรมชาตินั้นสร้างฮันนี่แบดเจอร์ให้มีผิวหนังที่หนากว่าสัตว์อื่นๆและหนังก็มีลักษณะเหมือนยางมีขนาดใหญ่กว่าตัวมันมากมันจะมีผิวหนังที่เหมือนชุดขนสัตว์หลวมๆที่สามารถเคลื่อนไหวไปมาได้สิ่งนี้ทำให้พวกมันสามารถหมุนและบิดตัวภายในผิวหนังได้นอกจากนี้ที่ก้นของมันยังมีกลิ่นรุนแรงซึ่งมันจะปล่อยออกมาเมื่อเจอเหตุการณ์ขั้นร้ายแรงซึ่งกลิ่นนี้จะมีสารรุนแรงที่ทำให้คู่ต่อสู้ของพวกมันหายใจไม่ออกเรียกว่าแฮนนี่แบดเจอร์มีกลไกป้องกันตัวเองทางธรรมชาติที่น่าทึ่งและยากที่จะมีสัตว์ชนิดไหนที่ชนะมันได้ฮันนี่แบดเจอร์เป็นอีกหนึ่งในสัตว์ที่ถูกตั้งชื่อแบบผิดสายพันธุ์เพราะมันไม่ได้เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของตัวแบดเจอร์แต่พวกมันอยู่ในตระกูลเดียวกับเพียงพอร์ต